จะเป็นอย่างไรนะครับถ้าคุณอ่านใจคนอื่นได้และคนที่คุณเผลออ่านใจได้กับแอบชอบคุณอยู่กับซีรีส์วายญี่ปุ่น Cherry Magic ถ้า30ยังซิงจะมีพลังวิเศษมาสปอยกันก่อนดูเวอร์ชันไทยกันนะครับพูดถึงหนุ่มออฟฟิศที่ชื่ออาดาจิครับกับเช้าที่ต้องไปทำงานก่อนอายุครบ30กับงานที่สุดอลวนพร้อมที่จะต้องมาตอบคำถามกับเพื่อนร่วมงานว่าเขาโสดจนถึงทุกวันนี้ได้ยังไงพอพรุ่งนี้เขาจะอายุครบ30ปีแล้วครับทำให้เพื่อนเขาอยากแนะนำเพื่อนร่วมงานผู้หญิงอีกคนแต่เจ้าตัวกลับปฏิเสธจนเพื่อนต้องบอกไปว่าถ้านายยังซิงและบริสุทธิ์จนถึงอายุ30นายจะกลายเป็นผู้มีพลังวิเศษนะส่วนอีกฝั่งนะครับเป็นเพื่อนร่วมออฟฟิศนะครับชื่อคุโรซาวะดาวเด่นฝ่ายขายนะครับที่ดีกรีรางวัล5ปีซ้อนเป็นหนุ่มนักกีฬาหุ่นดีหน้าตาดีแถมเป็นขวัญใจของสาวๆในออฟฟิศอีกซะด้วยนะครับถือว่าเป็นหนุ่มสมบูรณ์แบบที่ทำให้อาดาจิอดอิจฉาที่จะเปรียบเทียบด้วยไม่ได้จนเช้าวันรุ่งขึ้นที่เขาอายุ30ปีแล้วกับท่าทีที่ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเขาไปทำงานและแวะร้านซูชิเจ้าประจำแต่ที่แปลกไปเมื่อระหว่างเขาจ่ายเงินมือพ่อค้าสัมผัสมือของเขารู้สึกว่าได้ยินเสียงแปลกประหลาดทั้งที่พ่อค้าไม่ได้พูดอะไรออกมาว่ากินทุกวันไม่น่าเบื่อหรอจนเขาตกใจแต่ก็เก็บเรื่องแปลกนี้ไว้ในใจจนเหตุการณ์ที่น่าตกใจก็เกิดขึ้นกับเขาอีกครั้งครับระหว่างยืนรอข้ามถนนเขาได้ยินเสียงในใจของคนรอบข้างเมื่อเขาเผลอไปโดนตัวพวกนั้นโดยไม่ตั้งใจมันยังทำให้เขาตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ยิ่งสับสนเขายิ่งกลับไปสัมผัสตัวคนอื่นอย่างไม่ตั้งใจแล้วก็ได้ยินเสียงความคิดของคนพวกนั้นเต็มไปหมดจนเขาต้องตัดสินใจที่จะทดสอบโดยเอามือไปจับกับเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงที่เพื่อนร่วมงานคนนั้นคิดในใจถึงเขาอย่างชัดเจนครับเขาตกใจเลยรีบดึงมือออกเลยทำให้เขานึกถึงว่าหรือว่าเขาจะมีพลังวิเศษแล้วจริงๆหลังจากนั้นอีก1 อาทิตย์ครับเขาพยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดนตัวคนอื่นทั้งการจ่ายเงินออนไลน์การตื่นเช้าจะได้ไม่ต้องไปเจอคนแออัดและคิดถึงว่าถ้าเขาปลดซิงตัวเองได้พลังนี้ก็จะหายไปเองในไม่ช้าแต่ดูเหมือนจะเป็นบังเอิญเขากลับต้องขึ้นลิฟต์กับคุโรซาวะและด้วยความที่คนเยอะครับเขาจึงถูกเบียดไปชนกับคุโรซาวะอย่างไม่ตั้งใจเขาก็ได้ยินเสียงหนึ่งดังเข้ามายืนติดกันด้วยไม่แน่เชื่อว่าจะได้เจอกันตั้งแต่เช้าต้องไม่มองเดี๋ยวเขาจะแอบสงสัยเอาทำให้เจ้าตัวแอบยิ้มและคิดในใจว่าคุโรซาวะต้องแอบชอบใครสักคนในออฟฟิศแน่ๆเลยแต่ระหว่างลิฟต์กำลังเปิดออกครับคนชนคุโรซาวะอีกครั้งทำให้เขาต้องไปค่อมอยู่บนตัวอาดาจิแต่เสียงที่ดังออกมานั้นทำให้อาดาจิแปลกใจแย่แล้วใกล้มากกับเสียงหัวใจที่เต้นแรงนะครับแต่ที่พีคที่สุดเขาคิดในใจว่าอิดิจิจะได้ยินเสียงหัวใจเขาไหมนะอิดิจิยิ่งแปลกใจจนต้องหันขึ้นไปมองหน้าคุโรซาวะอีกสักครั้งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้อาดาจิเริ่มคิดว่าคุโรซาวะจะแอบชอบเขาจริงไหมนะวันนี้เขาต้องทำงานแทนคนอื่นจนดึกครับแต่กลับเจอคุโรซาวะที่เอาใจโดยเอาเครื่องดื่มมาให้แล้วพยายามที่จะช่วยเขาหาข้อมูลการทำงานให้อีกด้วยครับและยิ่งใกล้กันกับได้ยินเสียงความคิดของคุโรซาวะมากขึ้นเรื่อยๆที่เขาพูดถึงว่าทำไมตัวอาดาจิถึงหอมจังเขาใช้อะไรนะหรือทำไมฝ่ายที่ท้ายทอยของเขาช่างเย้ายวนขนาดนี้แย่แล้วอาดาจิได้ยินเข้าก็ตื่นเต้นแล้วก็ตกใจจนต้องขอตัวเดินเข้าห้องน้ำรีบไปดูฝ่ายที่เจ้าตัวไม่เคยได้สังเกตเห็นเลยจนถึงเวลากลับบ้านนะครับอาดาจิจามด้วยอาการที่หนาวขึ้นทำให้คุโรซาวะให้ยืมผ้าพันคอโดยเขายื่นมือเข้าไปใส่เองกับมือซึ่งในระหว่างนั้นเขาก็พูดถึงอาดาจิว่าก็เพราะนายที่เป็นคนอย่างนี้คอยเสียสละเอาใจใส่คนอื่นคอยช่วยงานคนอื่นแบบนี้เองที่ทำให้ตัวเขาถึงชอบแต่ระหว่างจะพูดคำนั้นคุโรซาวะก็ปล่อยมือออกซะก่อนครับเลยทำให้อาดาจิไม่ได้ยินเสียงจากนั้นแต่ก็ทำให้อาดาจินะครับดีใจที่ไม่เคยคิดว่าจะมีใครสนใจในตัวเขามากขนาดนี้ครับแต่แล้วด้วยเวลาที่ดึกเกินจนรถไฟเที่ยวสุดท้ายหมดไปแล้วครับทำให้คุโรซาวะต้องชวนอาดาจิไปนอนที่บ้านแต่ด้วยนั้นนะครับคุโรซาวะกลับมาจับที่ตัวของเขาทำให้เขาได้เห็นภาพในใจที่คุโรซาวะคิดถึงอยู่ทำให้เจ้าตัวถึงกับตกใจขึ้นมาครับแต่สุดท้ายนะครับเขาก็ต้องมานอนที่บ้านของคุโรซาวะจริงๆในขณะที่ให้ยืมชุดนอนนะครับอาดาจิก็ได้ยินเสียงคุโรซาวะคิดในใจอยู่ชุดนี้มันเหมาะสมกับนายมากเลยจริงๆอีกทั้งเขายังให้อาบน้ำก่อนนะครับเตรียมที่นอนให้เลยทำให้ตัวยิ่งสับสนครับเขาจึงแกล้งนอนหลับไปแต่ก็ได้ยินเสียงคุโรซาวะเดินเข้ามาใกล้ๆและโน้มตัวลงไปหาเขาแต่จริงๆแล้วคุโรซาวะยื่นมือไปหยิบมือถือเท่านั้นเองครับ
แต่มันกลับทำให้อาดาจิเริ่มใจเต้นและสับสนกระวนกระวายมากขึ้นไปอีกเหตุการณ์ในคืนนี้นะครับก็ทำให้ต่างฝ่ายต่างนอนไม่หลับครับจากนั้นตื่นเช้ามาครับเขาก็เห็นคุโรซาวะกำลังเตรียมอาหารให้อยู่ระหว่างกินอาหารเขาก็ได้สัมผัสมือและก็ได้ยินเสียงคุโรซาวะหาข้อมูลมาว่าเขาชอบกินอาหารแบบไหนส่วนตัวเขาเองก็รู้สึกดีใจครับที่ได้กินอาหารมื้อเช้าแบบนี้ทำให้คุโรซาวะชวนมากินอาหารเช้าแบบนี้ทุกวันไหมอาดาจิถึงกับตกใจตื่นเต้นแบบพูดไม่ออกครับจากนั้นเองนะครับตัวเขาก็เลยเอาเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดไปปรึกษาเพื่อนแต่ดูเหมือนเพื่อนจะไม่เชื่อกับเรื่องที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ครับจนสุดท้ายก็ได้รู้ว่าเพื่อนเขาเองก็ยังคงซิงเหมือนกันครับจากที่มาปรึกษาเพื่อนกลับได้รู้ความลับของเพื่อนไปด้วยซะแล้วตัดมาที่คุโรซาวะครับได้ยืนรอเขาเพื่อจะให้เอกสารที่เจ้าตัวเตรียมเอาไว้ในฐานะเพื่อนร่วมงานครับอิริจิได้ยินแบบนี้ก็ดีใจครับว่าคุโรซาวะพูดออกมาว่าเขามาช่วยเหลือในฐานะเพื่อนร่วมงานแต่เขาเองกลับทำเอกสารหล่นครับระหว่างที่กำลังเก็บเอกสารอิริจิได้โดนมือของคุโรซาวะอีกครั้งจึงทำให้ได้ยินสิ่งที่เขาคิดในใจว่าการที่อยู่คอยช่วยเหลืออิริจิแบบนี้แต่ไม่ว่ายังไงก็ยังคงอยากเจออิริจิอยู่เสมออยากฟังเสียงอยากทำให้หัวเราะแต่อิริจิคงไม่ได้อยากได้อะไรไปมากกว่านี้การขออยู่ใกล้ๆแบบนี้ก็คงจะดีมากแล้วทำให้อาดาจิเองก็เริ่มรู้สึกในใจเหมือนพยายามจะกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลก็เลยพูดขอโทษคุโรซาวะออกไปครับเพราะเขารู้สึกผิดต่อการปฏิเสธความตั้งใจดีทั้งหมดของคุโรซาวะจึงตัดสินใจวิ่งไปขวางคุโรซาวะและเอ่ยปากชวนเขากินข้าวด้วยกันครับちょっと飯でも行かない？แต่การกินข้าวครั้งแรกนี้กับบังเอิญกลายเป็นเรื่องฉลองของแผนกครับเพราะเพื่อนร่วมงานได้เซ็นสัญญาใหม่ทำให้อาดาจิรู้สึกผิดหวังไปด้วยนิดหน่อยแต่หลังจากนั้นครับคุโรซาวะได้มานั่งใกล้ๆและแขนของเขาก็ชนกับอาดาจิจึงได้ยินเสียงคุโรซาวะบ่นว่าเหนื่อยจังและเสียดายที่กำลังจะได้เดทกันแล้วแท้ๆทำให้เจ้าตัวกับสำลักเบียร์พุ่งออกมาด้วยความตกใจจากนั้นในกลุ่มครับได้ร่วมเล่นเกมพระราชาโดยคำสั่งให้อาดาจิกับคุโรซาวะจูบกันครับทำให้คุโรซาวะก้มหน้าจะไปจูบกับอาดาจิแต่เห็นแล้วเขาหลับตาปี่ครับเจ้าตัวเลยตัดสินใจที่จะหอมที่หน้าผากของเขาแทนแต่ด้วยอาดาจิครับกลับได้ยินเสียงคำว่าขอโทษทำให้อาดาจินะครับวิ่งออกตามคุโรซาวะไปแล้วบอกกับเขาว่าที่จูบเนี่ยไม่ใช่ไม่ชอบนะทำให้คุโรซาวะถามกลับว่ารู้ไหมว่าที่พูดออกมาหมายความว่ายังไงแล้วค่อยๆเดินเข้าไปครับใช้มือรั้งต้นคอของอาดาจิไว้พร้อมยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆเหมือนกำลังจะจูบเขาแต่จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นทำให้ทั้งคู่ต่างตกใจและห่างออกจากกันหลังจากที่อาดาจิวางสายคุโรซาวะก็เดินเข้าไปใกล้อีกครั้งแต่สุดท้ายก็โดนขัดจังหวะด้วยเพื่อนร่วมงานอีกคนครับคุโรซาวะเองก็คิดในใจว่ายังไงสักวันจะทำให้อาดาจิค่อยๆชอบเขาให้ได้ตัดกลับมาที่อีกวันนึงครับอาดาจิไปช่วยเพื่อนผู้หญิงซื้อของแต่ระหว่างนั้นนะครับกับเดินชนเข้ากับนักเลง2 คนทำให้เกิดการชกต่อยกับเขาขึ้นแต่แล้วคุโรซาวะก็กลับมาช่วยเขาไว้ได้ทันแถมคิดในใจว่าดีนะที่อาดาจิไม่ได้เป็นอะไรไปแถมกลับดูแลเขาอย่างดียิ่งทำให้เจ้าตัวกลับคิดในใจถึงคนที่เก่งอย่างคุโรซาวะครับที่เปรียบเทียบกับตัวเองว่ามันช่างแตกต่างกันซะจริงในระหว่างนั้นครับคุโรซาวะเองก็เห็นแผลที่มือของอาดาจิก็เลยพาไปนั่งทำแผลให้ในตอนนั้นนะครับเขาก็คิดในใจว่ามันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอาดาจิมากเกินไปหรือเปล่าอาจจะทำให้อาดาจิรำคาญได้แต่เขาเองก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ถ้ามันเป็นปัญหาของอาดาจิจริงๆแต่ก็ดีกว่าที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยทุกความคิดเห็นถูกถ่ายทอดไปที่อาดาจิทั้งหมดครับเขาได้เพียงแต่นั่งมองหน้าคุโรซาวะแล้วก็พูดต่อเขาว่าขอบคุณด้วยความเต็มใจทำให้คุโรซาวะยิ้มปากกว้างอย่างดีใจที่สุดครับกลับมาที่ห้องทำงานเหมือนคุโรซาวะกำลังถูกตำหนิครับทำให้อาดาจิเห็นอย่างนั้นจึงตัดสินใจจะเดินเข้าไปช่วยเพราะเห็นว่าคุโรซาวะเคยช่วยเหลือเขาไว้หลายครั้งถึงเขาเองจะกล้ากลัวๆก็ตามครับเขาพยายามจะแตะตัวท่านประธานแต่เหมือนจะไม่สำเร็จแต่สุดท้ายท่านประธานกลับเก็บปากกาที่เขาทำตกไว้ได้ครับทำให้ได้โอกาสเขารีบเข้าไปจับมือท่านประธานโดยทันทีทำให้รู้ว่าท่านประธานต้องการอะไรครับหลังจากได้กินมองบางก็ทำให้เขาอารมณ์ดีขึ้นทันทีทำให้ทุกอย่างจบลงด้วยดีคุโรซาวะเลยรีบมาขอบคุณอาดาจิเป็นการใหญ่อาดาจิรู้สึกดีใจมากที่ตัวเองก็มีประโยชน์ขนาดนี้ครับ
จากนั้นหลังเลิกงานครับเขากลับไปเห็นคุโรซาวะยืนอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนเรากำลังจะขอขึ้นไปนอนบนห้องด้วยในขณะที่เพื่อนร่วมงานอีกคนก็บอกอิริจิว่าน่าจะเป็นแฟนเก่าของคุโรซาวะนะเพราะผมเห็นเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วนั่นเลยทำให้อิริจิรู้สึกเสียใจแล้วค่อยๆเดินตากฝนกลับบ้านไปครับแต่เรื่องราวดังกล่าวมันกลับทำให้เขาฝันถึงทั้งคู่ว่าจะมีอะไรกันและคิดไม่ตกกับเรื่องนั้นและจะตัดใจจากเขาให้ได้แต่คุโรซาวะกลับตามไปเพราะเป็นห่วงครับที่ดูเหมือนอิริจิจะป่วยสุดท้ายอิริจิหมดสติล้มลงครับคุโรซาวะก็ต้องเอาตัวเข้าไปรับพร้อมอุ้มและพาขึ้นรถแท็กซี่แต่อยู่ดีๆครับผู้หญิงคนนั้นก็เปิดประตูเข้ามาและขอขึ้นไปนั่งด้วยทำให้อิริจิตกใจมากครับอิริจิรู้สึกเหมือนกำลังจะอยู่ในสถานการณ์รักสามเศร้าแต่สุดท้ายก็มารู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือพี่สาวของคุโรซาวะนั่นเองครับแถมยังเสนอให้เจ้าตัวไปนอนเฝ้าไข้อิริจิอีกด้วยตัดไปที่บ้านของอิริจิด้วยความไม่ระมัดระวังทำให้คุโรซาวะวิ่งไปสะดุดล้มบนเตียงและนอนทับอิริจิเข้าทั้งคู่นิ่งไปสักพักและคุโรซาวะก็แยกตัวออกมาและเผลอหลับไปครับเช้าวันรุ่งขึ้นอิริจิตื่นขึ้นครับและจึงจำได้ว่าคุโรซาวะต้องคอยนั่งเฝ้าไข้เขาทั้งคืนแถมเช้ามาก็ทำอาหารและเตรียมเสื้อผ้าให้เขาอย่างเรียบร้อยขณะที่กำลังตักอาหารส่งให้อิริจิก็เผลอไปสัมผัสจนได้ยินเสียงเขาว่าวันนี้คือวันที่เขาครบรอบค้างคืนด้วยกันและชีวิตคู่อันแสนหวานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วพร้อมภาพต่างๆที่ปรากฏขึ้นในหัวทำให้อิริจิอึ้งไปพักหนึ่งครับตัดกลับมาที่ทำงานครับเหมือนเขากำลังหลบหน้าคุโรซาวะแต่เพื่อนร่วมงานอีกคนกลับทักเขาเข้าคุโรซาวะจึงได้ยินจึงรีบวิ่งเข้าไปหาพวกเขา3คนชวนกันไปกินข้าวเย็นที่บ้านของอิริจิครับทำให้อิริจิได้ยินเสียงความคิดของคุโรซาวะว่าเขาเองไม่ควรจะหึงมากขนาดนี้และควรจะใจกว้างให้มากขึ้นทำให้อิริจิรู้สึกชอบคุโรซาวะมากขึ้นครับแม้แต่ตอนนอนนะครับคุโรซาวะเองก็ยังคอยดูแลทั้งที่อิริจินะครับยังรู้ตัวเองอยู่ตลอดเวลาก็ตามครับหลังจากนั้นนะครับคุโรซาวะตัดสินใจที่จะบอกชอบอิริจิไปตรงๆเขายื่นมือจะไปจับหน้าของอิริจิครับแต่ก็ไม่ได้ทำและพูดออกไปว่าขอให้ลืมเรื่องเมื่อกี้ไปซะแล้วเจอกันพรุ่งนี้ขอให้ทำทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นด้วยนะครับพร้อมกับการเดินจากไปด้านอิริจิเองก็ตกใจครับและอยากจะพูดอะไรสักอย่างแต่ก็ทำได้เพียงแค่ยืนมองคุโรซาวะที่เดินออกไปแล้วทั้งที่อยากรั้งเขาไว้ใจจะขาดครับคุโรซาวะคิดย้อนไปถึงตอนที่เขาเข้าทำงานใหม่ๆที่แอบชอบอิริจิเพราะเคยถูกต้องไปกินข้าวกับท่านประธานครับคุโรซาวะต้องเอาใจและดื่มเหล้าแทนอิริจิจนเกือบเมาและเมื่อเขาเกือบโดนท่านประธานผู้หญิงชวนขึ้นห้องทำให้เขาตกใจและลุกตัวออกห่างเรื่องนั้นทำให้เขากับโดนผู้ใหญ่ตำหนิเขาเองก็เสียใจครับเพราะถูกมองว่ามีดีอย่างเดียวคือหน้าตาทั้งที่เขาตั้งใจทำงานเต็มที่จนสุดท้ายครับเขาเมาจนเกือบจะล้มลงแต่อิริจิมารับไว้ได้ทันครับและพามานอนพักสักครู่จึงได้มีโอกาสคุยกันทำให้อิริจิได้เห็นความอ่อนแอของคุโรซาวะแต่เขาเลือกที่จะขอบคุณคุโรซาวะที่คอยช่วยเหลือเขาในวันนี้ทั้งหาข้อมูลและดื่มเหล้าแทนเขาด้วยพร้อมกับยื่นมือเข้าไปจับที่หน้าอกพร้อมตบปลอบประโยชน์อย่างอบอุ่นครับที่ทำให้คุโรซาวะเผลอกั้นน้ำตาไม่ไหวและร้องมันออกมาจากนั้นจึงทำให้คุโรซาวะชอบอิริจิมากขึ้นเรื่อยๆครับหลังจากนั้นอิริจิพยายามตามหาคุโรซาวะเพื่อขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานที่เขาขี้ขาดเอาแต่ทำร้ายจิตใจของคุโรซาวะแต่เขารู้สึกดีใจทุกครั้งที่ได้อยู่ด้วยกันจากนั้นเขาตัดสินใจครับที่จะบอกชอบคุโรซาวะออกไประหว่างนั้นครับคุโรซาวะก็ได้วิ่งเข้ามากอดเขาทันทีแถมย้ำซ้ำๆว่าจริงใช่ไหมอิริจิเองก็เผลอตัวเอามือโอบกอดเขากลับไปและคิดว่าที่มีพลังวิเศษเพราะจะได้รับรู้ความรู้สึกของเขาคนนี้สินะวันนี้ทั้งคู่นะครับตัดสินใจไปออกเดทกันวันแรกนะครับแต่มีปัญหาทำให้เดทด้วยกัน2คนไม่ได้แต่สุดท้ายครับคุโรซาวะก็มีโอกาสเอื้อมมือไปจับและจูงมืออิริจิและบอกว่าถึงเราจะไม่ได้เดทแต่เราก็ขอเดินไปกันช้าๆแบบนี้ก็ดีแล้วทั้งคู่ดูมีความสุขกับสิ่งเล็กๆแบบนี้ขึ้นไปอีกครับหลังจากนั้นนะครับอาการข้างรักของกันและกันก็เพิ่มมากขึ้นการแอบถ่ายรูปไว้เป็นวอลเปเปอร์ของมือถือการไลน์หาบอกว่าคิดถึงพร้อมกับที่เขาวางแผนจะไปเดทกันใหม่อีกครั้งครับทำให้อิริจิยิ้มดีใจอยู่พักใหญ่แต่จังหวะนั้นครับคุโรซาวะเอื้อมมือไปหยิบเศษข้าวที่ติดอยู่กับอิริจิออกจึงทำให้เขาเห็นภาพในใจของซาวะถึงการออกเดทครั้งใหม่ที่สุดโรแมนติกแต่ไปจบด้วยการได้อยู่บนเตียงด้วยกันทำให้อิริจิตกใจจนเก็บอาการไม่อยู่ครับ
คุโรซาวะได้หยิบเอาใบสมัครการแข่งขันโปรเจกต์ออฟฟิศมาให้อาดิจิเองก็บอกว่าเพราะคุโรซาวะเป็นแรงผลักดันให้เขาเริ่มอยากพัฒนาตัวเองคุโรซาวะได้ยินแบบนี้ก็ยิ้มดีใจครับและเดินเข้าไปกอดอาดิจิไว้อย่างแน่นและก็คิดในใจว่าได้โปรดอย่าทำให้ฉันชอบนายมากกว่านี้เลยได้ไหมพร้อมกับกอดแน่นขึ้นเรื่อยๆและยิ้มกว้างอย่างไม่หยุดครับอาดิจิเองก็รู้สึกชอบเขามากขึ้นเรื่อยๆเช่นกันตัดกลับมาที่อาดิจิครับที่กำลังจะคิดถึงสิ่งที่คุโรซาวะพูดว่าการแข่งขันครั้งนี้ถ้าเกิดไปด้วยดีเขาจะขอรางวัลด้วยได้ไหมนะทำให้เขาคิดถึงแต่เรื่องนี้ไม่ตกครับอาดิจิพยายามอย่างมากกับการแข่งขันครั้งนี้แต่ก็ดีใจที่คุโรซาวะคอยดูแลอยู่ข้างๆเสมอระหว่างนั้นคุโรซาวะเองคิดได้เพื่อให้เขาผ่อนคลายเลยชวนอาดิจิไปฝึกเดทกันก่อนครับโดยพาเขาไปที่สวนสนุกนั่นเองครับอาดิจิดูหายเครียดและอารมณ์ดีขึ้นมากระหว่างหนึ่งในเวลาเดินกลับบ้านครับคุโรซาวะยื่นมือไปจับอาดิจิและเผลอคิดในใจว่าวันคริสต์มาสอีฟจะพาเขาไปดูดอกไม้ไฟและทำให้เป็นเดทแรกที่สุดยอดให้ได้ทันทีที่อาดิจิก็เผลอพูดตอบกลับมาว่าเรื่องวันคริสต์มาสเขามีดอกไม้ไฟด้วยเหรอคุโรซาวะเองได้ยินก็ตกใจว่าอาดิจิเองก็เผลอพูดเป็นออกไปและก็คิดว่าถ้าเขารู้ความจริงเรื่องพลังวิเศษนี้มันต้องมีปัญหาแน่ๆเขาจึงเริ่มคิดจะไม่สัมผัสคนอื่นครับเพื่อเลิกใช้พลังนี้แต่อยู่ๆคุโรซาวะก็วิ่งเข้ามากอดบอกเรื่องโปรเจกต์ของเขาผ่านเข้ารอบแรกแล้วและเขาก็จะติวพร้อมกับพรีเซนต์ให้เองจนถึงวันพรีเซนต์ครับคุโรซาวะไม่ได้อยู่ด้วยแต่ก็อุตส่าห์มาดักรอเพื่อรอให้เข้ากล่องที่ทำมาให้แต่ระหว่างขึ้นลิฟต์ครับกลับไปเจอหัวหน้าที่จะมาคอยฟังพรีเซนต์ครับเขาไปโดนตัวเธอแบบไม่ได้ตั้งใจเลยได้ยินสิ่งที่เธอคิดว่าไม่เห็นมีงานไหนเลยที่เข้าตาและก็ไม่อยากจัดแข่งขันเลยจริงๆแต่เมื่อถึงเวลาพรีเซนต์ครับเธอไม่ได้ให้โอกาสแม้จะฟังเลยแม้แต่น้อยและให้อาดิจิจบการพรีเซนต์โดยทันทีอาดิจิเห็นเข้าครับก็รู้สึกสงสารที่คุโรซาวะอุตส่าห์ทำเอกสารมาให้จึงเอ่ยปากพูดไปถึงโปรเจกต์ที่ได้ยินมาจากผู้หญิงคนนี้ในลิฟต์ทำให้กรรมการเปิดโอกาสฟังเขาต่อครับหลังจากพรีเซนต์งานจบครับอาดิจิเองก็เสียใจความรู้สึกเหมือนเอาเปรียบโกงคนอื่นเพราะใช้พลังวิเศษแต่สุดท้ายโปรเจกต์ของเขาก็ไม่ผ่านรอบสุดท้ายนะครับแต่ก็ได้รับคำชื่นชมจากกรรมการที่ไม่บ่อยนักที่จะชมใครอาดิจิเองออกอาการชัดนะครับว่าเริ่มไม่ชอบกับการที่จะมีพลังวิเศษแล้วเลยเอ่ยปากบอกคุโรซาวะสอนเขาเรื่องอย่างว่าเพื่อให้พลังวิเศษนี้หายไปสักทีแต่ระหว่างนั้นครับเขาเองเกิดปฏิเสธและเผลอผลักคุโรซาวะออกไปจนสุดท้ายต้องเอ่ยปากบอกเรื่องจริงที่เกิดขึ้นว่าเขาเองมีพลังวิเศษที่สามารถอ่านใจคนอื่นได้เมื่อสัมผัสตัวคนอื่นอาดิจิเสียใจและร้องไห้ออกมาแต่คุโรซาวะกลับเข้าไปปลอบและไม่ได้โกรธเขาด้วยเลยอาดิจิเองก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะใจนึงก็กลัวจะเสียพลังนั้นไปแต่ไม่รู้ว่าจะคบกับคุโรซาวะต่อไปได้ยังไงคุโรซาวะจึงเปิดโอกาสให้อาดิจิเลือกเพราะอยากให้เขามีความสุขที่สุดเลยถามไปว่าเราเลิกกันตรงนี้ก่อนไหมอาดิจิเองก็คิดและตอบตกลงด้วยน้ำตาแล้วก็ลุกเดินออกไปโดยทันทีครับวันต่อมาชีวิตของเขาก็เหมือนกับไปก่อนหน้านี้ชีวิตแบบเดิมๆและมุมของคุโรซาวะที่ไม่สนใจเขาแบบแต่ก่อนแล้วครับแต่ในเวลาเดียวกันกับเพื่อนๆของเขาต่างให้กำลังใจและบอกเขาว่าจงชอบในสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เราเลือกมันเลยทำให้อาดิจิเริ่มคิดได้ครับว่าการหนีไม่ได้ช่วยอะไรเขาจึงออกตามหาคุโรซาวะอีกครั้งเขาไปที่บนด่านฟ้าที่ก่อนหน้านี้คุโรซาวะจะพามาดูพลุในวันคริสต์มาสครับขึ้นไปไม่เจอใครเขาท้อและนั่งลงอย่างหมดหวังแต่แล้วด้านหลังก็เห็นคุโรซาวะเดินเข้ามาครับทันทีที่อาดิจิเห็นก็บอกออกไปทั้งที่เขาเป็นคนตัดสินใจที่เดินออกมาแท้ๆแต่ก็กลับเสียใจอย่างมากเขาอยากอยู่กับคุโรซาวะถึงแม้จะไม่มีพลังวิเศษแม้จะผิดพลาดอีกสักกี่ครั้งเขาก็ยังอยากรู้จักคุโรซาวะมากขึ้นไปอีกครับและไม่ทันจะได้พูดจบคุโรซาวะก็วิ่งเข้าไปกอดเขาไว้แน่นและบอกในใจว่าชอบนะอาดิจิคุโรซาวะบอกเขาว่าเขาดีใจที่อาดิจิมีพลังวิเศษเพราะมันทำให้อาดิจิอ่านใจของตัวเขาเองและวันนี้เราจึงได้คบกันแต่ที่รักอาดิจิมันไม่ได้เกี่ยวกับพลังวิเศษเลยเขาน่ะติดตามอาดิจิมาโดยตลอดและรักเขามาตั้งแต่แรกเจอแล้วครับระหว่างบรรยากาศนั้นคุโรซาวะนั่งคุกเข่าและหยิบเอาปากกาออกมาแทนแหวนเพื่อขออาดิจิเป็นแฟนและขออยู่ด้วยกันตลอดไปอาดิจิตอบตกลงครับและยิ้มออกมาทั้งน้ำตาด้วยความสุขในขณะที่ดอกไม้ไฟถูกจุดขึ้นบนท้องฟ้าอย่างสวยงามด้วยฝีมือผู้ร่วมงานที่น่ารักของพวกเขาเองคุโรซาวะหันไปถามเป็นครั้งสุดท้ายว่าตัดสินใจแล้วใช่ไหมถ้าพลังของนายจะหายไป
เอดิจิตอบกลับมาว่าใช่ ขอแค่มีครุสวาอยู่กับเขาก็พอแล้ว พลังอะไรก็ไม่สำคัญ ต่างคนได้ยินก็พากันยิ้มไม่หุบ พร้อมทั้งคู่จับมือกันแน่นครับ ตัดมาพร้อมเช้าวันใหม่บนเตียงกับแฟนใหม่คนเก่าครับ และชีวิตอายุ 30 แบบไม่มีพลังวิเศษ ชีวิตที่สุดราบเรียบกับจบด้วยฉากจูบอย่างน่ารักครับ ถือว่าเป็นซีรีส์ญี่ปุ่นที่น่ารักอีกเรื่องนะครับที่แนะนำถ้ามีโอกาสให้สายวายลองไปดูกันก่อนนะครับที่จะมีเวอร์ชันไทยจะมาออนแอร์ให้เราได้รับชมกันในปีนี้ที่นำแสดงโดยเตตะวันกับนิวทิติภูมิครับและมาลุ้นกันว่าจะน่ารักและสนุกกันแค่ไหนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับไว้ในคลิปต่อไปวายขับ Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ